Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 10 de A Boss in a Bale. Después de este tengo entendido que nos faltan dos más porque son 12 episodios. Al principio pensé que iban a ser 10, pero ya ustedes me lo aclararon en los comentarios. A ver, el episodio pasado tuvimos bastante drama que tuvo ciertos puntitos por ahí que no me convenció del todo. Ya les expliqué mis razones. Y bueno, nada chicos, vamos a ver cómo va esto. Disculpen que no haga una intro muy elaborada, pero ya saben que en las épocas que estoy estudiando pues tenemos que hacer esto. Igual yo supongo que muchos saltan la intro, así que nada, sin nada más que decir, comencemos con el video. Ahí ese muchacho. Ahí ese muchacho. คุณใจเย็นก่อนนะตอนนี้คุณรีบไปหาน้องเถอะเดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยกับตำรวจก่อนพอจะช่วยทุกได้ใช่ไหมครับครับแต่ตอนนี้ทุกคงตกใจแล้วกลัวมากคุณต้องตั้งสติเข้มแข็งแล้วก็เป็นเสาหลักให้น้องนะเก่งมากครับ ¿Cómo extrañaba a este jefecito? Ok, los momentos Latam siempre presentes en mi video. ใครโทรบอกอะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเกิดอะไรขึ้นกับมึงวะแล้วมึงมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยผมพูดไปพี่จะเชื่อปะผมพูดกับตำรวจเป็นร้อยๆรอบแล้วอะแต่ตำรวจพวกนั้นก็ไม่เชื่อผมเลยอะถ้าผมพูดอีกรอบแล้วพี่ไม่เชื่อผมก็เหี้ยพูดแล้วนะ Ah, con condiciones y todo. Bueno, déjame escuchar primero a ver si me lo compro. ไอ้ทูกูพี่มึงนะเว้ยดูแต่ละอย่างที่ผมทำกับพี่ดิถ้าผมเป็นพี่อ่ะผมคงตัดน้องเร็วๆแบบนี้ออกจากชีวิตไปแล้วก็นั่นมึงไงไม่ใช่กูอ่ะ Eso iba a decir. Pero él es Cher y Cher es Cher, ya sabemos cómo es Cher. กูอ่ะไม่มีทางตัดออกจากชีวิตหรอกเลยไอ้ทูสุดมึงจะบอกได้ยังว่ามึงมาอยู่ในนี้ไงคือผมไม่ได้ทำไม่ได้เสพไม่ได้ขายทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะอยู่ตำรวจมันก็บุกเข้ามาแล้วไอ้บอลก็ยัดของใส่มือผมเลยพี่ไอ้บอลเนาะ Lo usaron para que pareciera que él fuera el que estaba pues haciendo lo ilegal. อ่ะเมนูอะไรก็ได้ครับ Esa fue una bonita referencia. เป็นไงบ้างครับบอสไอ้ทูบจะออกมาได้เมื่อไหร่อ่ะคดีของทูบอะเป็นคดียาเสพติดผมให้ทนายของบริษัทจัดการให้แล้วเขายืนยันว่าประกันตัวได้แต่มันก็ต้องใช้หลักทรัพย์มากพอสมควร มากเท่าไหร่อ่ะครับ Por fianza. ผมจะมีปัญญาไหมอ่ะ เรื่องนั้นผมจัดการให้แล้วแต่ที่จะบอกก็คือมันมีหลายขั้นตอนที่ต้องจัดการ Probar la inocencia. อาจจะออกมาในวันพรุ่งนี้ คือไอ้ทูบต้องนอน Igual คุ se กอะครับ tiene บ que อส probar su inocencia, ¿verdad? ผมขอโทษนะที่เอาทูบมาวันนี้ไม่ได้แต่เชครับที่ประกันตัวได้อะมันก็แค่ชั่วคราวนะจนกว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องคุณได้อะทุกอย่างมันถึงจะจบแต่ถ้ามันมีหลักฐานว่าทูบเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดจริงๆนะก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ แต่ผมเชื่อไอ้ทูบนะครับบอสมันบอกว่ามันไม่ได้ทำอ่ะ ผมก็เชื่อคุณเหมือนกัน Pero ante la ley hay que buscar pruebas. ขอโทษนะครับบอส Y no ที่ทำให้ siempre บอส es ต้องมา fácil conseguir วุ่นวายกับ más. เรื่องพวกนี้แต่ผมก็ไม่รู้แล้วจริงๆอะว่าตอนนี้ไม่มีบอสแล้วผมจะช่วยทูบยังไงอะขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรเลยครับผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่แล้ว ขอก่อนหน่อยดิ
Oh. Ya lo conoce también. ไม่ต้องกลัวนะครับอีกเดี๋ยวทุกอย่างก็จบแล้วผมจะอยู่ข้างๆคุณเอง น้องโซ่กินเยอะๆนะ จะได้โตไว โซ่โตแล้ว นี่ก็อยู่มหาลัยแล้ว ๆไม่ใช่ พี่ไม่ได้หมายความว่าให้ตัวโตกว่านี้แล้ว แต่ว่าทำไมความน่ารักของน้องโซ่ขึ้นทุกวันเลยอ่ะมันแบบEstos dos con un cuadro de diabetes por exceso de dulzura. Esta parejita. La envidia de los corrones. ปัญญาหรอครับหนูกูเนี่ยช่วยเอาติงหัวให้มาครับไอ้เพื่อนจ๋าครับไม่เสือกเลยครับกูคุยกับน้องโจ้ Está haciendo ello. ไม่เสือกเลยครับกูคุยกับน้องโจ้นุ๊กแต่ว่ากูก็อยู่ด้วยไงตอนนั้นเนี่ยไม่พอใจอะครับประตูร้านไปด่าละครับแต่ว่าเนี่ยมันเป็นร้านของกูไง Oh, blop. พี่แจ๊คแล้วพี่แหลมอ่ะไม่ได้มาด้วยกันหรอ มันไลน์มันเล่าบอกว่าปวดหัวนี่มันยังไม่หายเลยดีกว่าวะเตี๋ยเชิงไอ้แหลมชิบหายเลยเป็นเพราะมึงเลยพี่แจ๊บไปขัดขวางความรักคนอื่นเขาระวังบาปกรรมจะตามทันมึง Hay una historia que no me están contando. ไอ้แจ๊บกู มึงเชื่อมันเถอะมันมีบาปกรรมไหนที่มันหนักกว่าที่กูเคยเจอเหรอวะพวกของกูมันสุดแล้วนะเว้ย ¿A qué se refiere? Todos aquí saben algo que yo no sé. ขอโทษกูไม่ตั้งใจพูดอะมึงก็รู้ใช่ปะล่ะว่าปากกูแม่งหมาลงมาใจแหลมอะปากไม่รักดีเอ้ย ช่างมันนะมึงคิดมากเลยให้กูมูฟออนเถอะ ทำใจได้ก็ดีแล้วดีใจกับมึงด้วยพวกกูอ่ะเป็นห่วงแทบตาย ขอบคุณไม่เที่ยกูเข้าใจแหลมแล้วเวลาโดนคนทำทิ้งใส่หน้ายังไง เลิกซึ้งกันเลยครับโซ่จะร้องไห้แล้ว โอ้โซ่ไม่เอามาAy, bebé. อยู่ข้างๆนะไม่เอา Estos dos me pueden. Me เก็บ pueden. ซิงวินนิ่งปลาก็พอเนาะ ¿Qué dijo? เก็บซิงวินนิ่งปลาก็พอเนาะ No entendí. ตลกมากโซ่กูมุกโซ่โคตรตลกเลย No, Tree. Tree tipo, ríanse. Mi chica Tree que se acaba de hacer una broma. Pero, ay, es un amor de novio. Lo amo. Esperen. Confirmado que hay una historia que no nos están contando de Jack. O sea, lo sabía. Y pues creo que se podría ir acercando a la teoría que ya les vengo mencionando, ¿eh? Si es así, pues justifica completamente su miedo a que Lem pues pase por lo mismo. Ojalá no me decepcionen con eso, por favor, porque creo que sería un buen argumento. Por otro lado, también parece que ese fue el hecho que sí hizo que Jack cayera en depresión. Ya les dije que no siempre hay una causa específica para la depresión, pero pues como por ahí me dijeron también en los comentarios, hay como que detonantes. Al menos tienes pisito de madera. La madera es calentita y es cara. Ni yo tengo un piso de madera cuando siempre quise un piso de madera. กับประกันตัวมึงมันต้องใช้เงินนะว่าเอกสารอีกหลายอย่างเลยทันไม่ทันวันนี้วะมึงขอโทษนะเว้ยเฮ้ยแต่มึงไม่ต้องห่วงเว้ยยังไงพรุ่งนี้มึงก็ได้ออกกูถามทนายแล้วคุณยาวเห็นว่าผมพี่หลักฐานมันชัดขนาดนี้ Cámaras, han buscado en cámaras de seguridad. ใจเย็นดีวะ
ความจริงไงก็เป็นความจริงนะเว้ยมึงไม่ต้องกลัวนะไอ้ทูบยังไงกูก็จะอยู่กับมึงตรงนี้แหละไม่ว่าแม่งจะยากแค่ไหนอ่ะกูกับบอสก็จะช่วยมึงให้ได้เข้าใจไหมอายใจชิบหายแล้ววะ Eres un gran hermano นั่นก็พี่รับเจ้านายพี่เรื่องเนี้ยถ้าพรุ่งนี้มึงออกไปได้นะ ถ้ามึงไม่ไปขอโทษบอสนะกูเนี่ยจะต่อยมึงกรามหักเลยแล้วนี่เข้าไปไหนอะกลับแล้วออกไปหาอะไรให้มึงกินนี่แหละ Ay, yo los veo como una bonita familia en el futuro. ออกไปหาอะไรให้มึงกินนี่แหละ Él sería el niño que tendrían que criar. Aunque ya no es un niño, pero bueno. Lo sigo viendo como un niño, no sé por qué. ผมหาได้เท่านี้บอสครับบอสกลับก่อนก็ได้นะครับคือผมไม่ค่อยสบายใจเลยที่เห็นบอสมานั่งแบบเนี้ยทำไมครับ ¿Crees que te dejaría solo? ก็ที่นี่มันไม่ดีอะบอสกินข้าวหน่อยนะครับ Ay, le valió madre. นายบอกแล้วว่าก็ออกมาได้ เราเรื่องหลักฐานนะครับบอส Y qué bien que al menos tú se arrepienta de lo que dijo. O sea, que se haya dado cuenta que estuvo mal. เราเรื่องหลักฐานนะครับบอสเราทำไงได้บ้างอะเราจับตัวไอ้บอลมาสารภาพได้ปะ เรื่องนั้นคุณไม่ต้องกังวลไปนะ ผมกับทนายกำลังจัดการให้อยู่สบายใจได้ Está llorando. Ay. จะดราม่าทำไมวะ ผมขอโทษ ไม่รู้พูดตอนนี้พวกพี่จะเชื่อผมหรือเปล่าหรืออาจจะคิดว่าผมแค่พูดเพื่ออยากออกจากที่นี่ แต่ผมขอโทษจริงๆAy. Ese abrazo separado por una roca. ผมขอโทษผมทำให้พี่เหนื่อยมากเลยใช่ไหม กูกับบอสอะไม่เคยโกรธเลยมึงเลยนะเว้ยมึงน้องกูอะยังไงมึงก็เป็นน้องกูนะเว้ยทูกถึงมึงจะปากหมาทำตัวเหี้ยแค่ไหนอะมึงก็เป็นน้องกูนะเว้ยมึงเข้าใจใช่ไหมโอ้ยสภาพดูไม่ได้เลยว่ะเลิกร้องไห้เป็นเด็ก3 ขวบเลยปะกระจอกว่ะ ไม่ดูหน้าเลยเนาะผมกระจอกพี่กระจอกมาแหละ มึงอะกระจอกกับกูอีกเด็กน้อยไม่เห็นร้องไห้อย่างนี้เลย พี่กระจอกกว่าซื้อไหลมาเนี่ย ขี้มูกมึงติดเสื้อกูหมดแล้วเนี่ยกลับไปกูต้องไปซักแล้วเนี่ย กินข้าวได้แล้วครับไม่ต้องทะเลาะเนี่ยกินข้าวได้แล้วครับไม่ต้องทะเลาะกันเสียงดังกว่านี้ตำรวจมาไล่นะ Fue un muy bonito momento entre Cher y tú. Y también el cafecito, obviamente. กลับกันไหมครับพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาใหม่ เฮ้ยวัดกลับก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมกลับว่าจะอยู่เป็นเพื่อนให้ทูบมันนะ แล้วคุณจะอยู่ยังไงอ่ะข้างในมันอยู่ไม่ได้นะ ก็ Oh. นอนตรงนี้แหละครับบอสเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เช้าแล้วผมไม่อยากให้มันมองมาแล้วไม่เจอใครอะครับบอส Oh. อย่างน้อยให้มันเป็นผมมันก็น่าจะอุ่นใจขึ้นนะ Eso es cierto. บอสพรุ่งนี้ผมขอลางานนะเดี๋ยวถ้าพี่แจ็คถามอ่ะก็บอกว่าผมไม่สบายนะ เอ้าแล้วทำไมคุณไม่บอกพวกพี่ๆคุณหลัง ผมไม่อยากให้วุ่นวายอะครับบอสอีกอย่างไอ้ทูบก็คงไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันติดคุกอะถึงมันจะไม่ผิดก็เหอะแต่ผมว่าเรื่องพวกนี้คนยิ่งรู้น้อยยิ่งดีไม่ใช่เหรอครับบอส ครับ Tiene un punto. ฮัลโหลครับคุณหน่อยผมขอโทษที่โทรมาตอนกลางคืนนะครับประชุมพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้เข้าแล้วแหละพอดีผมมีปัญหาที่โรงแรมนิดหน่อยนะ Se va a quedar แล้วก็ con ออ él. ฟฟิศก็คงไม่ได้เข้าด้วยนะครับโอเคครับ เฮ้ยนี่บอสทำอะไรเนี่ย คุณไม่เข้าใจเหรอก็อยู่เป็นเพื่อนคุณไง นั่งตากยุงทั้งคืนอะมันไม่ตลกนะบอส ผมขำตอนไหน มีเวลามาเล่นมุกอีกกลับไปก่อนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ไม่เอาอ่ะแป๊บเดียวก็เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ รู้แต่มันลำบากนะบอส
คุณอยู่ได้ ผมก็อยู่ได้ ดื้อจังวะ Veremos. เจ้านายบริษัทเนี่ย Veremos. เดี๋ยวจะกลับมาคนนั้นแหละครับ แล้วทำไมคนที่โชคร้ายคนนั้นน่ะต้องเป็นผมด้วยอ่ะฮะ สงสัยเป็นผมลิขิตมั้ง ผมที่เขียนว่าเวลข้ามมานะ วงนี้คุณเล่นไปแล้วอ่ะ ¿Qué? นี่ผมที่เขียนว่าเวลข้ามมานะ วงนี้คุณเล่นไปแล้วอ่ะ มีมุกอื่นอีกปะ ทดสอบความจำเฉยๆหรอก No entendí. ว่าแก No entendí. ถึงเราจะอายุห่างกันไม่กี่ปีนะ Lo acaba de decir viejo. แต่เลิกเล่นมุกแบบนี้เถอะ มันอ่อนวัยนะ แต่บอสห Y น้า eso que en la vida real, Force es más joven que Book. Yo siempre lo olvido porque es que Book es. Force parece mayor, güey. แต่บอสหน้านำไปแล้วอะดิ เจ Ah. โอ้ยล้อเล่นน่ะทำเป็นเข้มไปได้ เรามาหาอะไรเล่นฆ่าเวลากันไหม เช่น เช่นเกมสารภาพความจริง ¿De qué verdad? แต่คุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกผมเหรอ ค่ะ ว่ามาครับ Oh, ella se lo คือ dijo. หลักฐานแฉคุณทามจริงๆแล้วอิงเป็นคนทำเองค่ะ น้องเชบังเอิญมาเห็นอีเมลของอิงแล้วน้องก็ยอมรับผิดแทนอิงจะมาสารภาพกับบอสแต่น้องเชก็ห้ามไว้ บอกว่าให้บอสเข้าใจแบบนี้ไปดีแล้ว เขาพูดแบบนั้นเหรอครับ ค่ะ แต่อิงไม่สบายใจเลยที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ อิงไม่อยากให้คนมองว่าน้องเชเป็นคนผิดโดยเฉพาะบอส ขอบคุณนะครับที่ยอมบอกผม บอสจะไล่อิงออกหรือหักเงินเดือนอิงก็ได้นะคะ อิงสำนึกผิดจริง ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเชมีเหตุผลอะไรบ้างตัดสินใจทำแบบนี้ แต่หนึ่งในนั้นนะเขาอยากปกป้องคนนะ ๆ แต่บอสคะ ผมไม่มีทางทำลายความตั้งใจของเขาหรอกนะครับ คุณสบายใจได้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ O sea que en ese caso sí pudo controlar bien su ira. Bueno, supongo que a la vez también estaba alegre de que no haya sido hecho. Alegre y confundido, supongo. Esperen, estoy confundida con los tiempos en los que pasó esto. ¿Saben? Porque este día que están en la cárcel o en la comisaría es inmediatamente después de la noche en la que discutieron. Y entonces no tendría sentido que esta conversación que acabábamos de ver con la chica haya sido antes de esa discusión porque el jefecito seguía enojado. Pero después de eso tampoco hay un lapso de tiempo donde pudiera haber pasado. Estoy muy confundida. เนี่ยนี่บอสรู้หมดเลยเหรอ ครับ แล้วไอ้เมื่อคืนที่บอกไทม์สำคัญอย่างนู้นอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ผมแค่ไหนได้ยินความจริงจากคุณน่ะ ฝันเถอะ What? What? Esperen. นี่บอส แล้วไอ้เมื่อคืนที่บอกไทม์สำคัญ ¿En qué momento dijo eso? Ay, güey, algunas partes del diálogo me confunden demasiado. En la escena también, en la escena pasada, también me olvidé de mencionar que supuestamente cuando el jefecito le pregunta ¿por qué hiciste eso? Cher le responde para molestar a... No, para vengarme de Jack o algo así. Y yo así de, ¿qué tenía que ver Jack en todo esto? ¿Por qué le molestaría a Jack? No entendí. Y ahorita también, ¿en qué momento mencionaron a Tom? Bueno, se puede deducir que dijo algo así en todo caso. Dijo algo de, ¿sabías lo importante que era esto para mí? O algo así. Creo, no estoy segura. Pero me sigue confundiendo que entonces para ese momento ya lo อย่าง sabía. นี้คืออะไรอ่ะ ¿Se refiere a esa escena, a esa noche? ผมแค่ไหนได้ยินความจริงจากคุณน่ะ ฝันเถอะ ผมแค่อยากให้คุณสารภาพความจริงกับผม แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่าคุณน่ะ Y por eso se exaltó tanto. ¿Qué? โคตรร้าย Confirmó. แล้วคุณมีอะไรที่จะสารภาพผมอีกไหม No, o sea, no. No lo puedo entender. No lo puedo สาร entender. ภาพผมอีกไหม Pero ¿qué le pasa a ese hombre? Entonces su enojo en ese momento fue como que dime de una vez la verdad, ¿por qué me sigues mintiendo? Pero ที่จะสารภาพผมอีกไหม güey, sigue sin ผมเค cuadrarme ยทำ algo. กาแฟบอสหกอ่ะ
แล้วก็เอากาแฟแบบซองครีมวันให้บอสกินนะโคตรอร่อยเลยป่ะ ตัวแสบ ง่วงแล้วบอสถ้านอนตรงเนี้ยตำรวจจะเหยียบป่ะ พี่ที่นอนยังครับ ยังครับ งั้นโซ่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอะ ถามเลย Dígame que va a preguntar lo que quiero que pregunte alguien para que por fin me การแข่งครั้ง cuenten. เนี้ยทีมเราแพ้อะ Oh. พี่จะเสียไหม ถ้าถามว่าเสียใจไหมหรอ มันก็ต้องเสียใจอยู่แล้วอะแต่ว่าพี่อะจะไม่เป็นบ้าเหมือนครั้งที่แล้วนะสัญญาไม่ต้องห่วงเลย ครับโซ่อะไม่อยากให้พี่ทีโทษตัวเองพวกเราทีมเดียวกันถ้าจะผิดอะก็ผิดเท่ากันหมดเห็นไหม รู้แล้วครับ แล้วทำไมอยู่ต้องถามคำถามนี้อ่ะเขาเป็นห่วงครับ พอรักครับ เขารักเหมือนกันครับ ¡Ay, cositas! เขาเป็นห่วงครับ Son muy adorables. พอรักครับ เขารักเหมือนกัน Me los como. Son un amor. So es el bebito de Free. Literalmente así lo trata. สบายกว่านอนตรงบันไดหลายเท่าเลยนะ ถ้าตื่นมาอาจจะแสบตาหน่อยนะครับ Oh, al final van a Al final dormir. no, Les juro que no me los imaginaba durmiendo ahí en las escaleras. Van a dormir ครั้งที่แล้ว en el นอนริม carrito. ทะเล ครั้งนี้นอนหน้าโรงพัก โคตรประสบการณ์เลยแหละเอ้ย เชครับ ครับ La experiencia es lo que cuenta. ผมยังไม่ได้ขอโทษกูเลยอะ ขอโทษเรื่องอะไรครับ ก็เรื่องที่ผมตวาดใส่คุณในห้องประชุมอะทานเราเป็นเพื่อนคนเดียวของผม ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็พังอะพอรู้ว่าคุณเป็นคนทำอะผมเลยเสียใจมากว่าคิดว่าคุณคือคนที่เข้าใจผมมากที่สุดอะ แต่ผมก็ขอโทษเหมือนกันนะครับที่โกหกบอสอะถือว่าเจ้ากันแล้วกันนะ นี่คุณจะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเพื่อห่างกับผมเหรอฮะ Realmente lo estaba haciendo, ¿verdad? ก็ประมาณนั้นแหละครับ ไม่ทำแล้ว โคตรเหนื่อย เชคุณอย่าหายไปไหนอีกเลยนะ ชีวิตที่ไม่มีคุณนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง รู้หน้าก็คงเหมือนหมาที่โดนเจ้าของปล่อยทิ้งไว้ข้างทางแล้วมั้ง ครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ Extrañaba แล้ว algo เดี๋ยวบอส así. อยากให้เวลาผ่านไปเลยว่าไอ้ทูบจะได้ออกมาสักที Ay, ay, estos dos. เชไม่เคยลืมเทียน Oh, ¿se va a quedar una noche con ellos? ไอ้โต้มึงอยู่ไหน ไอ้เด็กเปรตออกมานี่ไอ้โต้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แม่กู ¿Qué diablos hace aquí? ผมว่ารีบไปกันเถอะ เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เลยอะ ¿Los llamaron? มึงทำให้กูอับอายขายกินหน้าชาวบ้านก็รู้กันหมดแล้วว่าไอ้ลูกบ้านเนี้ยมันขี้คุก คุณครับกรุณาอยู่ในความสงบด้วยนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ราชการ Enciérralo ใครลู también กหัว por violencia familiar. ใครลูกหัว พี่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวถามลูกมันก่อนมันเกิดอะไรขึ้น เย็นนั้นเหรอมึงดูลูกมึงสิ
มันทำอะไรลงไป ญาติผู้ต้องหาครับผมว่าเชิญ En serio, por favor, enciérrenlo. O sea, se dan cuenta de los problemas de ira que tiene, ¿verdad? เย็นนั่นเหรอ ผมว่าเชิญเอาไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกก่อนจะดีกว่านะครับ เกิดอะไรขึ้นคะแม่ เพราะมึงใช่ไหมที่ทำให้ทุกข์มันเสียคนเนี่ยฮะ Eso del jefecito. Ahora sí puede aplicar sus problemas de ira también. เกิดอะไรขึ้นคะแม่ เพราะมึงใช่ไหมที่ทำให้ทุกข์มันเสียคนเนี่ยฮะนี่ทำอะไรเนี่ยพวกมึงจะลุมกูเหรอตำรวจครับจับมาเลยครับ No, usted va a ser arrestado. อย่าคิดว่ากูมานี่เพื่อช่วยมึงนะกูมาสมน้ำหน้ามึงไอ้เด็กเปรตสักวันมึงต้องตายในคุกนี่แหละใครแน่ต้องตายในคุก Se lo llevaron bien. Bueno, พูดอะไร parece que no lo van a encerrar. Se lo llevaron para afuera nada más. ¿Qué? พูดอะไรของมึงเนี่ย คนที่ข่มขืนพี่กูจนฆ่าตัวตายอ่ะมันทหารต้องตายในคุกพี่เชพี่หาคำตอบมาตลอดใช่ไหมว่าทำไมพี่ Bro, les juro que alguna vez lo pensé. Lo pensé porque a ella no se le veía ningún novio ni nada. Y viendo lo abusador hablando físicamente que era el tipo, les juro que no me... O sea, pensé en la posibilidad. De verdad la pensé. Ay, Dios mío. Eso maldito. พี่เขียนฆ่าตัวตายเพราะมันไงไอ้สารเลวมันเป็นคนทำมันไงสารเลวมันเป็นคนทำมันไง Y ella lo sabía ใช่ไหมว่าทำไมพี่เขียน porque sorprendida no está. เช Oh my god, es un desgraciado. เชคิดว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรหรอ เพื่อมีความสุขมั้ง แล้วถ้าไม่มีทางมีความสุขอะเขาสามารถตายได้ปะ เฮ้ยเทียนเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมถามแบบนี้อ่ะ เปล่าอะพอดีเราเห็นข่าวคนไข้ตัวตายบ่อยก็เลยอยากรู้ Ay, pobre niña. เราว่าทุกคนก็คงมีเหตุผลของตัวเองแหละ นั่นสิสำหรับบางคนเนี่ยการที่จะมีความสุขเนี่ยคงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตเพราะเขาแค่ต้องการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ความทรมานแค่นั้นคงพอ ทำไมมึงถึงไม่ยอมบอกกูวะลูก ผมแค่อยากปกป้องพี่เคียนอะไม่อยากให้ใครมาสมเพศแล้วโดนพ่อเลี้ยงโดนข่มขืนซ้ำจนฆ่าตัวตาย ข่มขืนซ้ำๆเหรอ Y 3 ปี después de eso, 3 ปีที่พี่เคียนทนอยู่กับเหตุการณ์นั้น ผมพยายามบอกให้เขาบอกพี่ หรือบอกใครก็ได้ช่วยเราได้ เขาก็ไม่ยอมบอก ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ bueno, él era un niño, tampoco no podemos pedirle un nivel de razonamiento como el de un adulto, ¿me entiende? Él simplemente sintió que tenía que hacer lo que su hermana le decía y tratar de convencerla a ella de que sea ella misma quien hable. หรือบอกใครก็ได้ Pero ช่วย lo พี่ mucho เคีย que นทนอยู่ hubiera กับเหตุ ayudado, que การณ์ lo นั้น diga. ผมพยายามบอกให้เขาบอกพี่ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ ผมขอโทษนะพี่ที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าพี่เป็นคนทำอะนี่ผมก็รู้อยู่แก่ใจ แต่พี่เคียนเขาขอไว้อะผมไม่อยากให้พี่รู้เรื่องนี้เขากลัวพี่จะรังเกียจที่เขาไม่รักพี่อะไม่ใช่เขาไม่รักพี่นะแต่เขารู้สึกว่าตัวเองสกปรกไม่คู่ควรกับพี่ No puede ser, no. ผมว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วนะครับเราแยกย้ายกันไปพักผ่อนดีกว่าทูบ Ella sí lo quería. Y el maldito desgraciado ese tenía que... ¡Oh! Ah, lo odio กลัว tanto. พี่จะรังเกียจอะ Bro. ผมว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วนะครับ
เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนดีกว่าถูกเดี๋ยวพี่เอาชุดให้เปลี่ยนนะแต่ว่าคอนโดพี่มันมีห้องนอนแค่ห้องเดียวหนูนอนโซฟาได้ครับไม่เป็นไรถ้างั้นรีบไปพักผ่อนดีกว่านะครับด้านโน้นมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ Ay, mi chef. ใช่ไหมเราไปอาบน้ำแล้วนอนกันดีกว่านะครับพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่ รอมันเข้าคุกได้ไหมอะครับบอสเราจับมันเข้าคุกได้ไหมอะ เรื่องนี้ผมก็ปรึกษาทนายอีกทีแต่ผมพูดตรงๆนะเหตุการณ์มันผ่านไปนานมากแล้วอะครับหลักฐานต่างๆมันก็หายไปกับร่างของเทียนแล้วถ้าเรามีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับเราจะมันเข้าคุกได้ไหม No estoy segura, ojalá que sí. นี่เราไม่ได้นอนกันมาเกิน24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะสงสารเทนเรื่องไหนก่อนดีอะครับบอสเรื่องที่โดนพ่อเลี้ยงข่มขืนหรือเรื่องที่แม่แท้ๆรู้ว่าลูกสาวตัวเองโดนข่มขืน Ay, esa señora. Esa señora. Eso. ¡Oh! Me da tanto asco como la mamá de Uda en Bad Friends. De verdad, no tuvo ni tiene los pantalones para sacar a ese hombre de su vida. Y lo peor es que sabía lo que estaba haciendo con su hija. Abominable, repudiable, la odio. หรือเรื่องที่แม่แท้ๆรู้ว่าลูกสาวตัวเองโดนข่มขืนแล้วก็ปิดหูปิดตาให้มองไม่เห็นนะ เกิดในครอบครัวที่อบอุ่นหรือไม่ก็ป่านนี้เทียนคงไปเกิดในครอบครัวที่อบอุ่นหรือไม่ก็กลายเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์อย่างนั้นนะครับสิ่งที่เราควรทำตอนนี้ไม่ใช่มานั่งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแต่คือการทวงความยุติธรรมให้เทียนและจับคนผิดมาล Genial, งโทษ empezaron con la bulla. Ah, chicos, no. Y yo otra vez seguro ya estoy con el maquillaje corrido por todas partes. Ay, no, no me eché rímel. Me acabo de dar cuenta. Bueno, vamos a tener que aplicar otra vez lo de poner el audio real porque ในสิ่งที่เองได้ทำไว้นะครับ ผมทำแน่ครับบอส tenemos เก่ง que มากครับ ไม่ได้เก่งอะไรเลยครับบอสนี่นะครับที่เก่งถ้าไม่ได้บอสอะป่านนี้ไม่รู้ว่าไอ้ทูบจะได้ออกมาเมื่อไหร่ตัวผมเองก็คงทำอะไรไปไม่ได้มากกว่าต้องอยู่กับมันที่สอนอนะขอบคุณนะครับบอสที่ไม่ทิ้งผมอะ ถ้างั้นพักผ่อนนะครับบ่า Ay, no. No, es que el enojo que me estoy tragando en estos momentos. Ay. นอนไม่หลับเหรอครับ หรือว่าโซฟาไม่สบาย เข้าไปนอนในห้องด้วยกันไหม ไม่เป็นไรครับ Ay, le invito เดี๋ยว a อยู่ dormir น้ำนะ con ellos. พี่เชนนอนแล้วเหรอ หลับไปแล้วเหรอครับขึ้นเตียงไปก็หลับเลยอะสงสัยคงเพลียมาก Un largo día. O dos ขอ largos โทษนะ días. ที่พูดจาไม่ดีใส่ พี่คุณน่ะขอโทษแทนคุณไปหมดแล้วล่ะครับ ผมไม่ถือสาหรอก Pero nada como una disculpa bien hecha y propia del real ขอโทษแทนคุณ responsable. ไปหมดแล้วล่ะครับ ก็แค่คิดแบบเด็กๆอะกลัวพี่เชนจะเลิกรักพี่เชนกลัวพี่เชนจะถูกลืม ไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ เชไม่เคยลืมเทียนเธอจะอยู่ในใจเชตลอดไป ถ้าพี่เชนอยู่ในใจพี่เชนแล้วพี่อะใคร Puede compartir su พี่ corazoncito. เหรอ En el corazoncito tiene varias habitaciones. ถ้าเขาอนุญาตในปัจจุบัน หรือไม่ก็อนาคตนั้นไม่รู้สิ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาเรียนรู้ไปเรื่อย ผมขอบคุณพี่มากเลยที่พี่ช่วยผมอะพี่ท
ช่วยผมกับพี่เชษแต่ขอบคุณมากจริงพี่ยินดีไปไหนมาครับกินน้ำนะครับมาให้ทุกนอนได้ไหมสบายครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย Qué besito. Oh. Vi lo que creo que vi en la miniatura. วันนี้ที่เรามาประชุมกันเนี่ยเพราะว่าวันนี้ที่เรามาประชุมกันเนี่ยเพราะว่าช่างเจ็ดนะครับมีปัญหากับผมไม่ผ่านตัวเลยนะครับที่เลยคุยงานกลับมานะครับรู้ตัวนะว่าหล่อแต่ไม่ต้องมองขนาดนี้เลย มึงหายไปไหนมา ป่วยอ่ะ ป่วย Amor. เป็นรุ่นนี้ครับ Él es Ursuelo. Siempre el Ursuelo. El Ursuelo aparece del ojo. Güey. Alguien dele unas clases de biología, por favor. เป็นรุ่นนี้ครับ ครั้งนี้กุ้งยิงขึ้นที่ไหนหลังเช ที่จมูกมาครับพี่หญิงไปปะ มุกก้า Se mamó. หลายลูกเลยเปลี่ยนลูก Exacto. Por favor. ดูไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่นี่หว่า ไอ้ทูบดิมึงเหมือนเรื่องใหญ่เราไม่มาทำมาเล็กวะ จัดการได้แล้วนี่ไงไม่ได้บอสมาช่วยอ่ะ Bueno, al menos se lo contó. Tarde, pero se lo จัด contó. การได้แล้วนี่ไง วันนี้บอกเขาเสียค่าประกันไปเท่าไหร่ 500,000นะ คนมองนี่โอ้แสงไอ้พวกที่มันข้อสร้างเรื่องเลยแล้วมึงอ่ะ Bueno, esta vez al parecer no tuvo la ข้อ culpa. สร้างเรื่องเลย บอสเขาบอกไม่รีบอ่ะคดีจบไปพูดไม่ผิดก็คงได้เงินคืนนะมั้ง แต่ว่าจะจบอ่ะมันเป็นปีๆเลยนะเว้ย กูขอเขาฝั่งเขาก็ไม่ยอมอ่ะคือทำไงวะ โดยทูบเป็นไงบ้าง กูไปส่งมันที่หอเมื่อเช้าอ่ะแม่งรู้สึกผิดจนกูรู้สึกผิดไปด้วยเลย แต่ว่ามันไม่ทำจริงใช่ป่าวะ บอกกูงั้นนะ ก็ดี เด็กอวดเก่งใหญ่ทูบอ่ะเจอเรื่องแบบนี้เข้าไปว่ามันคงหมดความมั่นใจน่าดูอีก ลดอีโก้บ้างก็ดีกูวันเหนื่อยที่จะง้างปากเวลาจะคุยกับแม่แต่ละทีเนี่ย เหมือนที่กูเหนื่อยกับมึงเลย ว่าไงเจ๊ ¿Qué pasó? ไอ้เนี่ยเจ้าของธุรกิจโรงแรม Ay, no puede ser. Ay, no puede ser. ¿Por qué están involucrando เกี่ยวข้องคดีค้ายาเสพติด al jefecito en esto? Bro, solo porque haya estado ahí no significa que... พวกมันลูกบอลกับมึงไม่ไหวแหลม Pero, ¿por qué los medios de comunicación no averiguan primero bien antes de sacar sus pinches noticias amarillistas? แล้วเมื่อกี้คุณแม่บอสมาอยู่ในห้องรอเอง ทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ผมอธิบายได้ แต่ข่าวมันก็ออกไปแล้ว ถึงยังไงภาพลักษณ์ของเราก็ Ahora sí tiene diálogo, ahora sí tiene diálogo. ถึงยังไงภาพลักษณ์ของเราก็เสียไปแล้ว แต่แม่ครับ ความจริงเนี่ยก็คือความจริง ถ้าคนเขาเข้าใจผิด Tiene una voz bien suavecita. คนในสังคมเนี่ยมันพร้อมที่จะเหยียบย่ำเรามากกว่าสร้างนะลูก แล้วผมทำอะไรได้บ้าง Eso es ลูก cierto. ต้องเลิกยุ่งกับเด็กคนนั้น Bueno, ผมทำแบบนั้นไม่ได้ พ่อให้แม่มาเจรจากับลูกเรื่องนี้ ถ้าลูกจบมันไม่ได้ ลูกรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่เสียมารยาทที่ไม่ได้เคาะประตูก่อนนะครับแต่เรื่องนี้ผมปล่อยให้ใครเข้าใจผิดไม่ได้จริงๆครับเชเอาไปก่อนบอยไม่ได้ผิดจริงๆนะครับแต่ถ้าจะมีสิ่งที่ผิดก็คงจะมีแค่อย่างเดียวAy no ผิดที่ได้มารู้จักกับคนเหมือนเธอไงAy no ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันนี่คือวิธีเดียวที่คนไม่มีอะไรอย่างเธอพอที่จะชดใช้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ Señora, ¿con qué derecho viene a decir eso? O sea, ay, mi pobre bebé. เขาไล่กูให้ออกไปจากชีวิตลูกชายเขาอะเพราะมันเป็นวิธีเดียวที่คนไม่มีอะไรอย่างกูอะพอจะชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นได้พูดแรงไปปะวะพอมาคิดดีๆแม่งก็จริงนะเว้ยกูกับบอสแม่ง ¿Qué hace el John Dang ahí atrás? ¿Quién estaba viendo? Bishop พูดแรงไปปะวะพอมาคิดดีๆแม่งก็จริงนะเว้ยกูกับบอสแม่งไม่มีอะไรเหมาะสมกันสักอย่างอะพี่แหลมไม่วนมาแล้วมีสิครับถ้ามึงลองคิดดูดิฐานะก็ต่างกันฟ้ากับเหวรองเท้าข้างเดียวอ่ะเช่าหอกูได้ครึ่งปีเลยมั้งห้องน้ำคอนโดเขาอ่ะใหญ่กว่าห้องนอนกูอีกด้วยไหนจะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอีกไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างพวกมึงคิดมากเกินนะมึงเข้าตัวเองอยู่เนี่ยมันมีอะไรที่กูไม่ผิดบ้างอ่ะครั้งแรกบอยก็เดือดร้อนกับกูครั้งนี้บอยก็ต้องมาช่วยกูก็มาเดือดร้อนอีกอ่ะแล้วมึงเคยถามเขายังอ่ะEntiendo por qué está llegando a esas conclusiones. Ahora sí, o sea, llegando a este punto sí puedo entenderlo. แล้วมึงเคยถามเขายังอ่ะว่าสิ่งที่เขาทำให้มึงอ่ะเขาคิดว่ามันคือเรื่องเดือดร้อนจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาอ่ะเต็มใจทำให้มึงวะฮะ Nadie lo está obligando, es decisión propia de él. Es lo que le hace feliz, verte feliz. พี่แหลมใจเย็นไม่ต้องคิดมากนะครับทั้งทูบทั้งพี่แหลมแล้วก็บอสอ่ะไม่มีใครผิดทั้งนั้นไม่สมควรมีใครมานั่งโทษตัวเองนะทุกปัญหามีทางออกเสมอเว้ยเฮ้ยไอ้แหลมทำได้หรอเว้ย No puedo quitar los ojos de atrás. No, ya en serio. ¿Quién de todos estaba viendo? Es la computadora de Cherno. Ay, el jefecito debe estar preocupado. ใครก็ได้ของเขาทำไมไม่รับสายเชกลับมาแล้วครับซื้อส้มตำเจ้าอะไรมาฝากบอสด้วย Okay. Okay. Dígame que no va a terminar. Dígame que no va a terminar con él, por favor. Aunque por lo que creo que vi en la miniatura, yo creo que no. Al contrario, van a estar más unidos que nunca. โอ้คำพูดไหนอ่ะแม่บอสพูดไปเยอะเลยอ่ะ Mi teloto también estabas pensando en eso. สัญญากับผมนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น Promételo, Cher, promételo. Cállate, solo promételo. พูดโคตรเชยเลยเหมือนพระเอกประคองตอนเย็นเลยเชสัญญากับผมสัญญาสัญญาว่าอะไรสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องพยายามมากแค่ไหนอดทนมากแค่ไหนก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาอยู่กับบอสครับ Ay, soy feliz con esa promesa. Ahora se imaginan que sea el jefe quien se aleja. No, porque aún faltan 2 episodios. Y tengo miedo. Es la segunda, no, la tercera vez que se lo dice. ¡Ah! Espérense, déjenme tiempo de procesar.
Pobrecitas. Esa mochilita roja me recuerda a la de Steam. ถ้าแม่รู้แม่ตีตายแน่เลยเชียร์ No pienses en eso. รู้เรื่องอะไรเหรอครับแม่ให้หัวใจมาแค่ดวงเดียวอะ Oh, esa línea, güey, esa línea. แค่ดวง Ese chat está muy buena. แม่ให้หัวใจมาแค่ดวงเดียวอะก็ดันไปให้เขาสมุด นี่คุณทำหน้าไม่ต่างจากผมเลยนะ Confirmo. Son tal para cual. Oh. Ay, ay, le está agarrando la cinturita. Miren esa cinturita. Qué bendición. บอกแม่คุณด้วยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมจะดูแลให้อย่างดี Ahí. Ahí se lo va aquí. Ahí. Ay. Pero chat. Pero chat. Gracias. Gracias. Se agradece muchísimo el paisaje. El cuerpazo que se maneja por... ¿Ya se los dije? Bueno, se los repito. Porque es justo y necesario. Y el jefecito, bueno, ya que insistes. Ay, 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 ay. Oh my god. Está fuerte el hombre, está fuerte. ที่คุณเลิกก่อนเลยเหรอ Eso está haciendo. Por supuesto que puedes. No se diga más. Uy. Pero jefecito. Me siento atacada. Ay, ay. Ay, cosita. Yo nunca tuve esto en el chante. Ay, no pueden ser más bellos. Che, รักพี่ไหม ที่ทำอยู่เนี่ยดูไม่ออกหรอกครับ Bueno, eso no siempre implica amor. Pero en este caso sabemos ก็ que อย่าได้ยินจากปากก็อย่าได้ยินจากปาก Ay. Lo cayó como un เชีย besito. ร์รักพี่กันนะครับ ¡Me le dijo pi! ¡Le dijo pi! เชียร์รักพี่กันนะครับ Ah. Uy. La silueta que se maneja el jefecito. Auxilio. Auxilio. Me da. Ay, pensé que me iba a cortar la escena ahí. Hicieron la rotación. Hicieron la rotación. ¡Ah! Hicieron la del pollito a la brasa. Pon screen a esto, por favor. Ay, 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 ay. El tonito de piel de Fox también es bellísimo. Uy. Uy. Oh. Otra vez. Güey, lo estaba agarrando el potito ahí.
เชรักพี่ไหมแล้วที่ทำอยู่เนี่ยดูไม่ออกหรอกครับก็อยากได้ยินจากปากเชรักพี่กันนะครับฉันคงจะจบเพราะเธอเป็นคนที่ใช่พอมีเธอแล้วได้ต่อดีมีเธอคนนี้แล้วมันได้ต่อใจเธอเปลี่ยนมันที่ฟ้าให้ดูมีความน่ารักกว่ากับฉันที่ไม่เคยบอกจากใครไม่มีเธอคงไม่ได้แล้วมีเธอในใจอุ้ยLo siento, tenía que verlo una vez más. Ahora sí, ahora sí. ทำไมวันนี้ยอมเดินข้างผมนะครับก็บอสบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าไม่มีเจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานมีแค่ผมได้เลย Ok. หรือจะให้ผม Eso es un gran avance. ได้เลยครับบอสหรือจะให้ผมเรียกคุณว่าเบฟดีล่ะ Nos fuimos con el nombre de la serie, Babe. สระผมเลย Ay, por favor. ¿Vieron eso? สระผมเลยคุณรู้ความสุขของผมนะครับเชความสุขที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน Ay, cositas bellas. Ok, ok. El episodio que viene parece que va a estar todo bien. Eso parece, pero pues no sé. Y bueno chicos, este fue el episodio 10 de A Boss and a Babe. El episodio me gustó mucho, de verdad, mucho. Aunque también hay un puntito ahí que no me cuadra, pero es porque tiene que ver con el episodio anterior. Supongo que ya deducen cuál es. Es la parte en la que el jefecito dice que todo este tiempo él sabía la verdad. O sea, no me cuadra que se haya puesto así entonces la noche anterior. Pero bueno, dejando eso de lado, fue un episodio muy bonito. El jefecito se llegó a disculpar por haberle levantado la voz en la reunión. Explicó de alguna manera por qué es tan importante su ex amigo, y es que era su único amigo, y sabiendo de antemano lo solitaria que había sido antes de echar la vida de el jefecito, pues se entiende un poco mejor por qué es tan importante para él esa relación que él tenía y que quería salvar a toda costa. Aunque también se contradice un poco el querer salvar su relación de amistad a toda costa con Tam, cuando hace un par de episodios, si no me equivoco, pues lo enfrentó de la manera en que lo hizo, acusándolo de haber querido estar con él por su dinero o algo así. Pero bueno, quizá eso también tiene otro desenlace más adelante, aún no sé. Siento que hay cosas que no nos están diciendo también, como lo de Jack, que ya les dije, y tiene que ver con, bueno, deduzco yo, con la razón por la que llegó a caer en depresión. Y si me conectan eso con la razón por la que él estaba tan preocupado por lo que vaya a pasar Lem con el jefecito, si seguían con esa relación, sería excelente, de verdad, lo espero, pero vamos a ver si llega a ser así. Luego, lo que nos enteramos sobre Tian Wei, me lo esperaba, pero no me lo esperaba. Como les digo, en algún momento se me llegó a cruzar por la cabeza, pero como después no dieron otros indicios más, pues como que dejé de lado la idea. Pero ahora me vienen con esto. Y la indignación que me da ese hombre, el odio, el repudio que me causa tanto él como la señora, porque ella es tan culpable como él. Es que no puede ser. ¿Se imaginan lo sola que estuvo esa niña atravesando todo eso? 3 años, güey, 3 años estuvo. No puedo con la indignación que me causa, de verdad. Y pensar que todo eso se pudo haber evitado si tan solo la mamá la protegía o el hermano hablaba. Bueno, en el caso del hermano pues es un poco más justificable, porque pues era un niño que muchas veces no sabe qué hacer en estas situaciones, y es por eso que la educación sexual también es bastante importante, y que te instrucciones sobre estas cosas en el colegio también. Pero bueno, finalmente se supo la verdad, y espero que también
procedan legalmente con esto. Yo estoy segura de que pues Cher va a buscar justicia por Tian. O sea, su carita cuando se lo preguntó al jefecito lo dijo todo. Él también quiere hacer justicia, obviamente, y ojalá de verdad que así sea. Por otro lado, también tuvimos un poco del desarrollo de personaje de Tup también, pues bajándole un poco al ego. Bueno, si bien es cierto porque lo necesitaba, estaba en una situación en la que no tenía otra opción, pero siento que a veces estas situaciones te hacen dar cuenta de lo valiosas que son ciertas personas para ti, para tu vida. Creo que tú, después de ver que Cher estaba para él incondicionalmente después de todo lo que él le dijo tanto a él como al jefecito, pero viendo que a Cher no le importó nada de eso y aún así está a su lado porque de verdad lo ve como su hermano y de verdad lo quiere ver bien y de verdad lo quiere cuidar, pues hizo también que él se diera cuenta de lo injusto que estaba haciendo con Cher. Y bueno, el muchacho también recapacitó, pidió disculpas y conversó con ambos. Digamos que también de alguna manera dejó claras las cosas con el jefecito, le explicó qué es lo que le había molestado o qué es lo que pensaba realmente cuando se enteró de que ellos dos estaban juntos y por qué le afectó tanto. Y el jefecito también le aclaró que Tian siempre va a ser una persona, una parte muy importante en la vida de Cher. El jefecito de alguna manera compensó en este episodio todo lo que pasó en el anterior. Estuvo siempre al lado de Cher, se quedó con él en el auto. Le pagó la fianza al hermano, o sea, bueno, el que puede también, ¿no? Pero pues es muy lindo que teniendo la posibilidad pues ayude tanto a la persona que ama. Ahora, Cher también se disculpó porque él también se tenía que disculpar por haberle mentido y todo eso, y me alegra que ambos hayan aceptado sus errores. Luego tuvimos la aparición de la madre, que ahora sí habló. Pasaron muchas cosas en este episodio ahora que me doy cuenta. La mujer quiso hacer sentir mal a Cher por estar con el jefecito, pero no lo logró. Al contrario, los unió más y más al punto de que terminaron haciendo el delicioso. Y fue una escena muy linda y muy romántica, güey, porque en primer lugar fue Cher quien lo inició. O sea, creo que a este punto nos podemos dar cuenta de cuán seguro está Cher de sus sentimientos y de que realmente quiere cumplir la promesa que le acaba de hacer al jefecito. Que por cierto, cuando el jefecito también le pidió que le prometiera eso, también fue muy lindo, muy adorable, porque de verdad él estuvo toda la tarde llamándolo y seguro ya se había hecho la idea de que Cher se iba a querer alejar de nuevo de él, y pues no, yo también me iba a oponer rotundamente a esa idea, pero no, el muchacho apareció con su bolsita de comida y pues finalmente lo prometió y yo fui feliz. Pero bueno, ¿dónde estábamos? En el Frutifantástico. Les decía que fue Cher quien lo inició y luego Kain le dijo que lo amaba por tercera vez y luego le dijo que quería escuchar que Cher lo diga también y luego Cher lo calla con un besito y ¡ay! Fue una escena muy bonita, de verdad, muy romántica. Pero bueno, chicos, nada, cuéntenme ustedes qué les pareció. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden de realmente suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón de super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.